อย่าโยนมาทางนี้นะอย่าคิดจะโยนกูมึงเป็นผีไม่ใช่หรอมาทำไมวันฮาโลวีนเนาะอีกอย่างกูแค่มาดูเกิดอะไรขึ้นวันฮาโลวีนทั้งที่ใครแต่งฮาโลวีนกันบอกกันด้วยว่าสนุกกันไหมThank you.